ดีครับกลับมาเจอกับช่างนูนอีกหนึ่งคลิปนะครับผม นี่ก็มีรถ D-Max นะครับผมวันนี้ก็ D-Max อีกเนาะตัว Highlander ตัวนี้นะจ๊ะ Highlander นะจ๊ะเป็นอะไรกับล้อนะวิ่งแล้วมันมีเสียงค้างฮะขึ้นที่พวงมาลัยนะแล้วก็ทำการลองวิ่งดูแล้วมันน่าจะเป็นที่ลูกปืนล้อหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถอดดูนะครับวันนี้นะ D-Max นะ Highlander นะวันนี้เราจะเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าให้ดูเนาะเราจะทำให้ดูข้างหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูข้างหนึ่งนะคะเพื่อคนที่ใช้ D-Max อยู่เนาะจะได้ดูจะเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าทั้งสองข้างนะคะแต่จะถ่ายให้ดูแค่ข้างเดียวเนาะเพราะว่าคลิปจะได้ไม่ต้องยาวเกินไปนะถอดออกมาค่ะพอล้อออกมาแล้วก็จะเห็นลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะเนื้อทาซิลิโคนด้วยนะคะจะถอดคลิปเปอร์ออกก่อนบอก22ให้หน่อยเดี๋ยวในช่างนะจะถอดในส่วนของคาลิเบอร์ออกก่อนพอถอดน็อตออกแล้วนะคะค่อยๆนะคะค่อยๆดันออกชุบโอ้โหนะคะก็จะเห็นในส่วนข้างในนะถอดออกมาแล้วนะคะยกยวงออกมาเก็บไว้ก่อนนะคะเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนนะคะส่วนนั้นนะใช้ประแจทอร์กนะคะถอดออกมาก็จะเห็นข้างในอย่างนี้เป็นอย่างนี้เช็ดจาระบีออกแล้วนะคะก็จะเห็นเป็นอย่างนี้มีน็อตล็อกอยู่มีน็อตล็อกอยู่3ตัวเอาน็อตออกจุดนี้จะมี3ตัวนะจ๊ะพอน็อตออกเสร็จแล้วก็เอาแผ่นมันออกนะเป็นแบบเห็นไหมแผ่นล็อกเนาะหน้าตาเป็นไงมาดูดิในช่างจะมาล็อกดูหน้าตาไอแผ่นล็อกเนี่ยมันเป็นยังไงดูดิมันจะมีริมของมันเห็นไหมเขาล็อกดูโอเคเอาออกก่อนออกมาค่ะมาอีก1ชิ้นส่วนนะคะไว้เห็นไหมคะลูกปืนนะออกมาแล้วนะแต่ในส่วนของบ่ายังไม่ออกนะเห็นไหมคะมันจะคาอยู่อย่างนี้บ่าลูกปืนจะคาอยู่อย่างนี้ค่ะโอเคนี่แกนเขาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะไปเอาบ่าลูกปืนออกค่ะแล้วก็เอาซีนออกนะคะลูกปืน1ข้างนะคะมันจะเป็นแบบนี้มันประกบกันอยู่ยังไงนะช่างประกบแบบนี้แล้วซีนอยู่ตรงไหนอยู่ด้านหลังซีนอยู่ตรงนี้มันจะประกบกันอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนในชุดนี้ให้นะคะเปลี่ยนทั้ง2ข้างนะออกกระบะลูกปืนออกนะคะนี่นะคะได้แล้วออกมาแล้วค่ะนี่นะคะนายช่างเอามาให้ดูหน่อยตัวไหนที่เราจะเปลี่ยนกันบ้างชึบเนี่ยนะ2ตลับนี้เปลี่ยนหมดนะคะโอเคออกมาแล้วนะคะเราจะล้างทำความสะอาดนะทำความสะอาดก่อนนะ
ให้เรียบร้อยนะล้างทำความสะอาดนะให้เรียบร้อยเห็นไหมคะข้างในล้างจาระบีเก่าออกให้หมดนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะตอนอันดับขั้นตอนของการใส่นะก็ใส่บ่าลูกปืนเข้าไปก่อนแล้วไปตอกนะให้มันเสมอทุกอย่างต้องล้างทำความสะอาดแล้วนะคะข้างในนะโอเคแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะได้อย่างนี้แล้วนะเราใส่บ่าลูกปืนเข้าไปทั้งสองข้างแล้วนะคะต่อให้มันสุดนะต่อให้มันสุดอีกอันนึงถ่ายไม่ทันขออภัยทีไม่เป็นไรเหมือนกันใส่เข้าไปก็จะได้ลักษณะนี้ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะใช้จาระบีนะอัดเข้าไปใช้จาระบีเยอะหน่อยนะเคสนี้นะถ่ายให้ดูข้างเดียวนะคะแต่เราจะทำเหมือนกันนะทั้งสองข้างนะทำทั้งสองข้างเลยนะคะกดจาระบีให้มันเข้าที่เม็ดอธิบายเอาจาระบีนะคะใส่ที่เม็ดลูกปืนด้วยนะกดให้มันเข้าก ดให้มันเข้าเวลาใส่นะลูกปืนใหญ่นะคะอยู่ด้านไหนลูกปืนเล็กอยู่ด้านไหนสังเกตนะลูกปืนมีตลับเล็กและตลับใหญ่นะคะพยายามกดให้มันเข้าไปในตัวเม็ดของลูกปืนนะได้อย่างนี้แล้วนะใส่ลงไปเลยค่ะในช่างได้อย่างนี้แล้วก็ใส่จาระบีเยอะหน่อยนะคะเวลามันฟุ้งออกมาก็ค่อยเล็มเก็บเอานะใส่ลงไปตลับใหญ่นะฮะจะอยู่ข้างในเห็นไหมคะตลับใหญ่อยู่ข้างในนะเดี๋ยวพลิกอีกด้านหนึ่งนะด้านนอกตลับเล็กนะคะจะอยู่ด้านนั้นรอถึงพอได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะใส่ซีนนะกลับเข้าไปตัวใหม่ฮะใส่ตัวใหม่ซีนก็ต้องเปลี่ยนเด้อต่อให้บาลานซ์นะคะซีนจะอยู่ด้านในนะคะกันน้ำกันซีนจะอยู่ด้านในทีนี้ลูกปืนตลับเล็กนะเหลือลูกปืนตลับเล็กอีกลูกปืนหนึ่งเกี่ยจาระบีสักนิดหน่อยใส่ข้างบนนายช่างได้อย่างนี้แล้วนะคะนายช่างจะเอาเข้าแล้วเหลือลูกปืนตลับเล็ก1ตลับนะยังไม่ได้ใส่นะคะแต่เราใส่บ่าเข้าไปแล้วนะใส่กลับเข้าไปแต่อย่าลืมว่าบ่าต้องใส่ไปแล้วนะคะบ่าลูกปืนเล็กแล้วก็บ่าของลูกปืนใหญ่ต้องใส่กลับไปให้หมดเกียร์จาระบีให้รอบนะไม่ต้องไปกลัวมันเลอะเทอะนะคะเพราะเราใช้จาระบีใหม่นะจาระบีเก่านะคะพยายามล้างออกให้หมดเพราะมันเป็นเศษเหล็กนะทีนี้ลูกปืนตลับเล็กยัดเข้าไปค่ะจาระบีมันจะสวนออกมาจาระบีมันก็จะสวนออกมานิดนึงหมุนดิโอเคลูกนะคะอย่าใช้จาระบีเก่านะจาระบีเก่าเช็ดออกให้หมดนะคะล้างออกให้หมดมันจะมีเศษเหล็กอยู่ด้วยนะได้อย่างนี้แล้วนะคะจำได้ไหมแผ่นนะที่เราออกมานะคะแผ่นแรกนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนใส่เข้าไปแผ่นล็อกเขานะคะต้องหมุนนะตัวเนี้ยเป็นน็อตมันเป็นเกลียวนะคะเข้าให้สุดนะคะเข้าให้สุดแล้วก็ให้แน่นนะแน่นมากไม่ได้เอาแค่พอดีมากปืนไหมเข้าให้สุดนะคะแต่ไม่ต้องถึงกับแน่นมากนะคะเดี๋ยวจะไหม้นะเอาแค่พอดีนะคะเอาแค่พอดี
ปึ๊บถือว่าใช้ได้นะคะเคลียร์จระบีรอบๆนิดนึงจะได้มองเห็นกันชัดๆนะเพราะมันเวลาใส่เข้าไปแล้วนะเห็นไหมคะพอเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ต้องขยับดูก่อน ก็ลองหมุนดูดิ ไม่ให้มันรุนลองดิลองนั่นดูดิตึ๊ดขยับเพื่อนมันดูหน่อย เสร็จปั๊บ ได้อย่างนี้แล้วนะใส่อีกตัวหนึ่งจำได้ไหมอีกตัวหนึ่งแบนๆนะคะมันจะมีสลักของมันอยู่เห็นไหมใส่กลับเข้าไปค่ะตัวนี้จะมีน็อตอยู่3ตัวนะคะตรงรูพอดีนะมันก็จะไปตรงรูพอดีรูของ แผ่นแรกกับรูของตัวเนี้ยมันจะไปตรงที่สลักพอดีนะคะมันจะมีความพอดีของมันอยู่นะเอาไปเปลี่ยนกันได้นะง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรมากมายทำให้ดูใส่น็อตเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะเสร็จปั๊บนะคะอย่างนี้แล้วนะเคลียร์พื้นหน้าให้สะอาดนะคะจากนั้นใส่นะคะฝาครอบเข้าไปเลยกลับเข้าไปตัวนี้จะใช้ฝาแต่ง ฝาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะกาวก็หน่อยอัดจระบีเข้าไปอีกนิดนึงไม่ต้องกลัวเปลืองนะจระบีนะคะอัดเข้าไปนะใส่ฝาครอบกลับเข้าไปค่ะใส่น็อตแล้วก็ขันแน่นๆนะได้อย่างนี้แล้วนะคะเราใส่นะในส่วนของดิสเบรกเข้าไปคาลิเปอร์เบรกนะฮะก็จะมีน็อตอยู่ด้านหลังนะจ๊ะ2ตัวใหญ่ๆนะขันน็อตให้แน่นนะสองตัวนะขันให้แน่นนะขันน็อตแน่นแล้วนะคะใส่ตัวคาลิเบอร์เข้าไปจ๊ะก็ใส่น็อตให้เรียบร้อยค่ะจัดระเบียบเขานะให้มันเข้าที่เสร็จแล้วนะคะแม่ทดสอบลองได้แล้วครับเดี๋ยวใส่ล้อค่ะครับเนาะเป็นอันเสร็จจะใส่ล้อก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะในช่างครับก็เสร็จแล้วก็ขอฝากไว้อีก1คลิปนะครับผมใครจะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับผมค่ะขอบคุณมากค่ะเอาไปทำตามกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ